กกี้คะส้มโอมีเรื่องจะขอให้ช่วยนะคะส้มโอมีงานร้องเพลงที่โรงเรียนเตรียมเพลงไว้แล้วค่ะแต่ยังไม่มีชุดใส่เลยป้านกกี้ช่วยตัดชุดให้ส้มโอใส่ร้องเพลงได้ไหมคะได้สิแล้วจะร้องเพลงอะไรล่ะบอกป้าก่อนสิจ๊ะป้าจะได้ตัดชุดให้เข้ากันไงล่ะส่งใจนิดๆจะดูเธอฉันใช่ไหมเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันต้องหัวก้อยต้องเสียงกันเย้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 ป้านกกี้คะเป็นไงบ้างคะส้มโอร้องเพราะไหม เพราะจ้าแต่ต้องซ้อมอีกหน่อยนะจะได้ร้องและเต้นได้ตรงจังหวะนะจ้าได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้ส้มโอจะตั้งใจซ้อมไม่ดีเลยค่ะขอบคุณป้านกกี้มากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวส้มโอขอไปซ้อมร้องและเต้นก่อนนะคะได้จ้าแล้วก็อย่านอนดึกมากนะ
หรับคลิปนี้ป้านุกี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ